นั่นก็ไม่ทิ้งนี่ก็ไม่ทิ้งนั่นก็ยังใหม่นี่มันก็ยังดีนี่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนเผื่อต้องใช้เสียดายไปหมดที่บ้านของคุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงวัยเคยทะเลาะกับลูกหลานในบ้านเรื่องไม่ยอมทิ้งของเพราะเสียดายจนของเนี่ยรกบ้านเต็มไปหมดเป็นอย่างนี้กันหรือเปล่าคะและวันดีคืนดีลูกหลานเราก็จะแอบเอาของที่เราเก็บไว้เนี่ยไปทิ้งเวลาที่เราไม่อยู่จนต้องเป็นเหตุให้ทะเลาะกันค่ะสูงวัยใจแซบคลิปนี้จึงอยากมาแนะนำเทคนิคในการตัดใจทิ้งของให้กับผู้สูงวัยทุกท่านก่อนไปติดตามท่านที่ชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ช่วยกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันค่ะสวัสดีค่ะเชื่อว่าหนึ่งในปัญหาที่ผู้สูงอายุทุกคนพบเจอคือไม่อยากทิ้งของจนทำให้เกิดปัญหาบ้านรกนั่นคงเป็นเพราะว่าผู้สูงวัยส่วนใหญ่มักจะสะสมข้าวของเครื่องใช้ไว้มากมายพอจะตัดใจทิ้งก็เสียดายแต่ถ้าเก็บก็กินเนื้อที่ภายในบ้านยากต่อการจัดเก็บอีกสำหรับเทคนิคดีๆที่จะทำให้ท่านตัดใจทิ้งของที่ไม่จำเป็นได้อย่างสบายใจจะมีเทคนิคอะไรบ้างมาดูกันค่ะ1. จัดการกับแหล่งซ่องสุมเข้าของเครื่องใช้หากจะเปรียบการกำจัดข้าวของที่ไม่จำเป็นออกจากบ้านก็คงเหมือนกับการกำจัดแมลงศัตรูพืชในไร่สวนค่ะที่ต้องถอนรากถอนโคนจนถึงรังของมันจึงจะทำได้สำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรทำคือทำลายแหล่งซ่องสุมของสัมภาระให้สิ้นซากเริ่มแรกๆเนี่ยอาจจะยากสักหน่อยค่ะเพราะจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาข้าวของมากมายที่ล้นทะลักเกลื่อนกราดทั่วห้องแต่จงตั้งสติแล้วค่อยๆจัดการไปทีละส่วน 2. ทิ้งสิ่งที่เป็นขยะอย่างเห็นได้ชัดสิ่งที่ควรทำต่อมาคือการเริ่มทิ้งสิ่งที่เป็นขยะอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วขวดพลาสติกถุงพลาสติกโบรชัวร์รวมทั้งของต่างๆที่แช่ไว้ในตู้เย็นลองเอามาเช็คดูว่ามีอะไรที่หมดอายุแล้วบ้างจากนั้นก็ทิ้งให้หมดถัดมาก็พวกเสื้อผ้าในตู้ตัวไหนที่ยังสภาพดีอยู่แต่ใส่ไม่ได้แล้วก็เอาไปบริจาคหรือว่าขายส่วนตัวไหนที่เก่าขาดก็เอาไปทิ้งเสียนะคะนอกจากนี้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เก่าแล้วหรือว่าเสียแล้วเนี่ยหรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์พวกตู้โต๊ะเก้าอี้ต่างๆก็ขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าหรือถ้าสภาพยังดีก็เอาไปบริจาคก็ได้ค่ะ3. ทิ้งของที่มีซ้ำกันหลายชิ้นเมื่อเราเริ่มคุ้นเคยกับการทิ้งแล้วถัดไปคือการกำจัดข้าวของแบบเดียวกันที่มีอยู่หลายชิ้นลองสำรวจสิ่งของภายในห้องดูเช่นกล่องใส่ของจุกจิกแก้วน้ำจากนั้นตั้งคำถามกับตัวเองดูกล่องใส่ของจุกจิก 5-6 กล่องแถมในกล่องก็ยังเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้และแก้วน้ำอีก10ใบที่ใช้จริงๆอาจจะแค่ 4-5 ใบนะคะการที่เรามีของคล้ายๆกันอยู่หลายชิ้นแถมยังวางไม่เป็นที่ดังนั้นเพื่อลดจำนวนข้าวของลงให้ทิ้งอันที่ไม่ค่อยชอบไปต้องตัดใจทิ้งนะคะอย่าเสียดายค่ะ 4. ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้มานานเกิน1 ปีกฎเหล็กของการทำให้ข้าวของน้อยลงคือการทิ้งของที่ไม่ได้ใช้และทิ้งสิ่งของที่คิดว่าไม่ได้ใช้อีกแล้วนะคะลองคิดดูง่ายๆหากเราไม่ได้ใช้สิ่งนี้มาตลอด1 ปีแต่ยังสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ตามปกตินั่นแปลว่าปีหน้าและปีต่อไปเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากสิ่งนี้เหมือนกันยกเว้นข้าวของที่เตรียมไว้ในกรณีฉุกเฉินเวลาที่เกิดภัยพิบัติต่างๆนอกจากนี้ก็ยังมีของจำพวกสิ่งพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนนิตยสารพ็อกเก็ตบุ๊กต่างๆก็ให้นำมาคัดเลือกค่ะว่าเล่มไหนที่คิดว่าไม่อ่านแล้วหรือถามตัวเองก่อนว่าเล่มไหนที่คิดว่าอ่านแล้วยังให้ความสุขหรือมีประโยชน์ได้อีกไหม
ถ้าตอบว่าไม่ก็ให้คัดแยกออกมาจะขายหรือบริจาคให้คนอื่นก็ได้ค่ะ 5. ถ่ายรูปของที่ตัดใจทิ้งไม่ได้ แนวคิดนี้สำหรับคนที่ยังลังเลและตัดใจทิ้งเข้าของไม่ได้ซึ่งเราเข้าใจดีว่าสิ่งของบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องของราคาแต่เป็นเพราะความทรงจำที่มีต่อสิ่งของเหล่านั้นต่างหากที่ทำให้เรานั้นตัดใจไม่ได้ฉะนั้นขอให้เราคิดว่าการทิ้งสิ่งของเป็นคนละเรื่องกับการทิ้งความทรงจำที่ผูกติดอยู่กับสิ่งนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นงานประดิษฐ์ของลูกๆตั้งแต่สมัยเรียนประถมแม้จะไม่ได้สวยอะไรแถมใช้งานไม่ได้อีกด้วยแต่ก็ยากที่จะตัดใจทิ้งหากเป็นเช่นนี้แนะนำให้ลองถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำแทนจะดีกว่าค่ะและนี่คือเทคนิคการตัดใจทิ้งของอย่างไรให้บ้านไม่รกให้กับผู้สูงวัยทุกท่านค่ะสำหรับลูกหลานที่กำลังชมอยู่หากจะแอบเอาของผู้ใหญ่ในบ้านของท่านเก็บไปทิ้งเวลาที่ไม่อยู่นะคะก็อยากจะฝากนิดนึงว่าระวังอย่าเผลอไปทิ้งสิ่งที่สำคัญต่อจิตใจของท่านเข้านะคะหรือหากเป็นไปได้เราก็ชวนท่านช่วยกันจัดบ้านตามเทคนิคที่ว่ามานี้ก็ได้จะได้ไม่ทะเลาะหรือว่าน้อยอกน้อยใจกันค่ะส่วนผู้สูงวัยที่เราเคยเห็นเป็นข่าวว่าสะสมของเอาไว้มากจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสุขภาวะของตนเองรวมถึงคนที่อาศัยอยู่นั้นนะคะกรณีเช่นนี้จะเข้าข่ายกลุ่มคนที่เป็นโรคเก็บสะสมของซึ่งท่านเหล่านี้จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาและการดูแลจากแพทย์ค่ะต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากยังแฮปปี้ซึ่งดัดแปลงมาจากหนังสืออะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปเขียนโดยซาสกิฟูมิโอะสำนักพิมพ์สเต็ปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ